วัสดีครับมาต่อกันที่ 8.2 ครับการใช้ Gemini Gems เพื่อทำงานเฉพาะด้านตรงนี้ต้องถามก่อนเลยครับว่าเรารู้จัก Gems หรือเปล่าคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวมาดูหน้าตากันเลยครับว่ามันคืออะไรตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอของ Gemini กันแล้วนะครับถามว่า Gems อยู่ตรงไหน Gems อยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ลองกดเข้าไปดูก็ได้ว่ามันคืออะไรผมอธิบายคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายนะบางทีน่ะเราเบื่อไม่ที่ว่าเราต้องแบบไปก๊อปพร้อมเพื่อนมาบางทีก็แบบเขียนพร้อมวันนี้ไปครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้ลืมแล้วว่าเราเขียนพร้อมอะไรไป Gems นี่นะครับก็จะเป็นตัวที่ใช้ทำงานกรณีที่ว่าเรามีtask แบบเดิมๆพร้อมแบบเดิมๆที่ว่าเราชอบแล้วเราต้องการที่จะให้มันเนี่ยทำอัตโนมัติโดยการที่เราไม่ต้องลืมพร้อมเราใช้ฟังก์ชัน Gems ตรงนี้นี่เองเป็นตัวเก็บพร้อมของเราสำหรับงานเฉพาะด้านซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมีการให้ตัว Gems ตรงนี้ซึ่งเป็นตัว text ไว้ให้พวกคุณแล้วในหน้า PSU MOOC ตรงนี้นี่เองก็สามารถที่จะลองโหลดไปใช้ได้มาลองดูก่อนครับว่า Gems ที่ผมทำไปมีอะไรบ้างซึ่งมีอยู่2อันมาดูกันที่ Gems อันที่1นะครับผมลองตั้งชื่อมันว่าเป็น Rehab Plan หรือว่าแผนฟื้นฟูครับผมก็พอผมจะสร้าง Gems ใช่ไหมล่ะผมก็กดเข้ามาก่อนแล้วก็เขียนเลยว่าชื่อของ Gems ตัวนี้คืออะไรนะครับแล้วก็คำอธิบายว่า Gems นี้ใช้ทำอะไรก็คือเป็นแผนสำหรับการฟื้นฟูตรงนี้แหละ Instruction ก็คือตัวที่ว่าเราจะมีการใส่พร้อมเข้าไปว่าให้เจมตรงนี้ทำงานอะไรบ้างโดยที่ผมบอกเลยว่าคุณนี่นะเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็ต้องการที่จะสร้างแผนการฟื้นฟูโดยที่ว่าให้เป็นไปตามแผนทุกอย่างของทางคลินิกก็เนื้อหามันยาวพอสมควรแหละแต่ว่าให้มีการสร้างแผนอย่างชัดเจนว่าในการที่จะทำการฟื้นฟูทำอย่างไรแล้วก็ยาวลงมาเลยนะแล้วก็ตรงนี้พอเราทำเสร็จเรียบร้อยก็คือกดอัปเดตแล้วก็สร้างได้ทีนี้มาดูกันครับว่าเวลาเราจะสร้างมันขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันเลยครับตรงนี้เราอยู่ที่หน้าจอเจมของRehab แล้วนะครับหรือว่าแผนฟื้นฟูผมก็ใส่ไปคร่าวๆก่อนเลยครับว่าขอแผนฟื้นฟูไหปลาร้าหักตรงนี้เจมของเราทำหน้าที่อะไรเขาก็บอกเลยว่ายินดีด้วยครับที่คุณกำลังเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูก็ให้กำลังใจเราก่อนนะแต่เขาก็ต้องถามเราครับว่าสถานะการรักษาคืออะไรเพราะว่าในเจมผมบอกเลยว่าให้ถามก่อนว่าสถานะการรักษาอยู่แบบไหนแบบที่ว่าต้องการเป็นแบบใส่แบบสายคล้องหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงก็คือตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้ก็คือเราต้องถามตอบกับเขาให้ข้อมูลที่เราต้องการใช้เสมือนหนึ่งว่าเรานี่แหละเป็นคนที่ว่าเราจะจดข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลกับ AI ไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยที่ว่าเรามีตัวพร้อมตรงนี้ใส่ไว้อยู่แล้วให้เขาเนี่ยถามเราตอบเราจนครบแล้วเขาถึงจะมีการสร้างตัวแผนฟื้นฟูตรงนี้ให้เห็นไหมครับว่าเขาจะถามเราว่าสถานะการรักษาเป็นอย่างไรอาการเบื้องต้นเป็นอย่างไรสมมติว่า0 ถึง 10เป็นอย่างไรเราก็เขียนต่อไปทีละข้อเอาละเป้าหมายคืออะไรคือต้องการที่จะกลับไปทำกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมเช่นกลับไปเล่นกีฬายกเวทอะไรพวกนี้ต้องการอุปกรณ์แบบไหนล่ะนู่นนี่นั่นสัญญาณอันตรายมีไหมนี่แหละคือการสร้างเจมส์ขึ้นมาเป็นเหมือนกับผู้ช่วยส่วนตัวของคุณในหน้าที่การงานของคุณผมยกตัวอย่างการทำแผนฟื้นฟูไหปลาร้าหักหรือว่าแผนฟื้นฟูโดยทั่วไปคุณลองเปลี่ยนจากคำว่าแผนฟื้นฟูเป็นแผนการรักษาแผนการให้คำแนะนำหรืออื่นๆขึ้นมาก็ได้แล้วคุณก็สร้างเจมส์ของคุณอันนี้คือเจมส์ที่1ที่แนะนำให้ดูครับว่าทำอย่างนี้เลยมาดูอีกเจมส์หนึ่งกันว่ามันคืออะไรกลับมาต่อกันที่เจมส์อีกอันนึงครับที่ผมลองทำขึ้นมาดูผมเรียกมันว่าเป็น research readers โดยการที่ว่าให้มันนี่แหละเป็นตัวช่วยเราในการอ่านเปเปอร์ที่มันดูยากๆว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับเจมส์อันนี้เนี่ยผมสั่งเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามผมอัปโหลดตัวไฟล์ที่เป็นตัววารสารลงไปให้เขาเนี่ยอ่านแล้วก็แปลความลงมาทีละขั้นตอนอย่างชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายมาลองดูกันเลยดีกว่าอันนี้ก็คือผมเนี่ยเรามีการใส่ไฟล์ลงไปแล้วก็กด enter เลยครับสำหรับเจมส์อันนี้เขาก็ใช้เวลาในการอ่านไฟล์ของเรานิดนึงเสร็จแล้วครับพอเขาอ่านไฟล์เราเสร็จเขาก็จะทำตามเจมส์ที่ผมใส่ไปว่าให้สกัดเนื้อหาอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้างโดยที่เขาก็จะบอกเลยว่าเนื้อหาที่เราให้ไปเนี่ยมันทำอะไรโดยที่มีกรรมวิธีอย่างไรผมก็เลยใส่ไปตั้งแต่แรกเลยว่าในเจมส์นี้เนี่ยให้บอกเลยว่าเปเปอร์ที่เราใส่เข้าไปเขาทำด้วยวิธีไหนวัดอะไรวิเคราะห์อะไรเป็นสำคัญตรงนี้ดีกับเราแค่ไหนครับก็คือเราเนี่ยสมมติว่าเราอ่านไม่ค่อยเก่งใช่ไหมหรือว่าเราจับประเด็นไม่ได้เราต้องการโค้ชผู้ช่วยเราใช้เจมส์ตัวนี้หรือว่าพร้อมที่ผมจะให้ไปนี่แหละเป็นการสร้างเจมส์ขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ช่วยในการอ่านงานวิจัยของคุณก็จะเห็นว่าเขาก็สรุปวิธีการ
สรุปในเรื่องของผลว่า primary endpoint คืออะไรพวกนี้คุณก็อ่านเปเปอร์ง่ายขึ้นเพราะว่าคุณมีตัวช่วยตรงนี้นี่เองเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องลองดูครับว่าคุณอยากสร้าง GEMS หรือว่าคุณอยากสร้างผู้ช่วยเฉพาะทางแบบไหนแล้วคุณก็มีพร้อมที่ว่าชัดเจนที่ว่าคุณเคยทำมาแล้วคุณเก็บตรงนั้นแหละใส่ไปในเจมสร้างเจมของคุณขึ้นมาแล้วมันก็จะช่วยทำให้งานของคุณเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเพราะคุณไม่ต้องนั่งจำพร้อมอยู่แล้วก็ใช้พร้อมที่ดีที่สุดที่คุณเคยทำมาแล้วนั่นเองจบไปแล้วนะครับสำหรับพาร์ทที่2 Google Gemini Gems นะครับมาดูอันสุดท้ายครับนั่นก็คือ ChatGPT Codex